ทดสอบระบบลมนะครับพ่นไฟตะเกียงเจ้าพายุกระเช้าใหญ่ครับบัตเตอร์ไฟนะครับกระเช้าใหญ่พ่นไฟของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนี่ครับรั่ว2ที่ครับ1ครับ2ครับอยู่แล้วครับแล้วก็มาทดสอบระบบลมทดสอบพ่นไฟนะครับนี่ครับใช้งานได้ปกติแล้วครับเดี๋ยวเตรียมจุดทดสอบแสงของตะเกียงนะครับถ่ายคลิปแจ้งครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ